ดีท่านผู้ชมทุกคนอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสิอีกรอบหนึ่งวันนี้เราอยู่ในรายการพิเศษแค่เรากลับมาเกมสไลเดอร์พิเศษเป็น EP ที่3อีกแล้วตอนนี้เราก็จะไปเก็บชิ้นส่วนหนึ่งที่เจ้าหญิงของเราต้องการกันแล้วไปกันเลย I will long for your return, but it will give me time to reflect on what I am. ฉันรอเธอนานมากตอนนี้เรานานมากไม่ได้เจอมาแต่เวลาของฉันไม่ใช่ช้าแล้วมันจะเริ่มใหม่ขึ้นแล้วเริ่มใหม่เลยมั้งอ่อนเพราะอะไรในตัวของฉัน We will meet again. เราเจอทุกอย่างได้มืดไปแล้วเราก็ตายครับโอเคเริ่มลูกนรกแล้ว You're on a path in the woods, and at the end of that path, you're here. เดี๋ยวผมก็จะไปเหมือนเดิมเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บตกอีกรอบเลยครับ You may warn she will lie. We're not going to ignore. The interior of the cabin. เราจะเราไม่ได้มีไปเดี๋ยวเราจะพุ่งเข้าไปฆ่าเจ้าหญิง You the door. Don't let it. Good. She's so focused on the. And there you are. Are you here to kill me? You step forward. Oh, I'm so. She. เราก็ต้องพุ่งเข้าไปฆ่าเจ้าหญิง You lunge forward without a moment's hesitation. You feel flesh easily give way and look down to see your blade already sinking deep into her heart. คุณรู้สึกง่ายที่จะดึงกินเอาไว้ดาวทุกสิ่งรู้สึกช่างมันเถอะแต่มันเหมือนแบบว่าตัวของเราเนี่ยจะรู้สึกมันได้มองไปที่ดาบที่อยู่ในหัวใจของเธอ Oh, อ๋อ this is it, isn't it? นี่ใช่ไหม I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. But I have to wonder. ฉันเกือบจะอายแล้วนะฉันเกือบจะอะไรวะเขินหรือ embarrassing มันแปลว่าเขินนะครับเขินอายนะฮะหรือว่าตกใจเหรอไม่ใช่ไม่รู้อ่ะฉันแอบซีนแล้วตัวเองฉันน่าจะเห็นว่ามันกำลังมานะแต่ฉันหวังว่า Do you actually believe this was enough to kill me? เธอคิดจริงๆเหรอว่านี่จะฆ่าฉัน It's like she's convinced she can't die. เดี๋ยวเธอจะบอกว่าเธอตายไม่ได้ Yes. Even as she lays there dying, she entirely believes herself to be alive and well. ฉันว่าเธอจะตัวเธอจะตายเธอยังเชื่อในตัวของเธอว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ But it's over, isn't it? She stopped breathing moments ago. That arrogant look still plastered on her face. But is it over? Really over? จบแล้วใช่ไหมจบจริงๆใช่ไหมอย่างแรกคือแน่นอนอยู่แล้วคือตายแล้วครับไม่รู้สิว่า I feel like she has to have some kind of thing up her sleeve of course not that was too easy มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกอันนี้คือถ้าเราอันนี้จะมีจบ2แบบคือจะมีจบแบบเราเล่นไปปุ๊บแล้วแต่เราไม่ได้ไปเจอเจ้าหญิงที่แบบมีมือเยอะๆถ้าเราไม่ได้ไปเจอนั่นก่อนถ้าเราเรื่องนี้เลยได้จบแบบกูเอนดิ้งแต่ก็จะมีอีกจบหนึ่งก็คือเราจะได้สเปกเตอร์ก็มาลงแบบผีเจ้าหญิงใช่แล้วก็อันนี้ส่วนนี้คือ I'm not sure if you like she has to have some kind of thing ครับคือเธอต้องมีฉันไม่รู้ฉันรู้สึกไม่ดีเธอต้องมีซิกวันอย่างแน่นอนนี่ก็คือแน่นอนอยู่แล้วว่ามันไม่ง่ายขนาดนี้หรอกก็คือผมจะเอาเนี่ย It's over. You could check her sleeves if you want, but I can assure you that there's nothing hidden up there. ถ้าเราต้องการแต่ฉันไอ้สุดที่ได้เห็นสติ๊กใจได้อัปเดตได้จอยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่
We should make sure. เรา What's the harm in checking for a pulse? เราควรเช็ค I really don't think you should do that. ไม่คิดว่าไหนคนนั้น And why shouldn't we? Is there something you're not telling us? แล้วก็ไม่มาเลย It's something you are not telling us แล้วมีบางอย่างที่ I've told you everything that's happened with complete accuracy. The princess is dead. Your blade pierced her heart. There's no coming back from that. มีดของนายที่อยู่บนหัวใจที่อยู่ปักอยู่ที่ทางหัวใจของเธอไม่ว่ามีคำไม่มีอะไรกลับมาได้แล้วล่ะ remove the blade คือเอามีดดึงออกกับ check for clue ก็คือเช็คชีพจรนะครับกับนายพูดถูกแล้วเธอตายแล้วออกไปจากที่นี่กันเถอะอันเนี้ยด่านนี้มันจะมีโจรจบหลายแบบไม่ใช่จะไม่หาไปหลายคนแล้วมั้งไม่รู้แหละแต่จะเช็คชีพจรครับ You lean down and place your hand against her neck, holding your breath as you search for a pulse, even though you know you're not going to find one. คุณได้ก้มตัวลงไปวางมือเข้าไปบนท้องเธอกั้นลมหายใจของคุณแอคเซอร์เพื่อค้นหาชีพจรแล้วถ้าคุณรู้เลยว่าคุณจะไม่หาทางเจอ We definitely won't if you keep talking. พวกเราจะหาไม่เจอแน่ทางนายยังพูดมากอยู่ I'm sorry, do you want her to be อยาก alive? ให้เธอ You just saved the entire world from annihilation. Why are you suddenly trying to call that into question? ทำไมมึงอยากจะพอได้จริงๆช่างมันแล้ว Wait, what was that? เดี๋ยวนั่นมันอะไรอ่ะ You know what that was. That was the sound of a heartbeat, ยังมีเสียงเต้นของ followed by another, ตามมาด้วย and another. แล้วก็ตามมาอีก I guess I won't be dying alone after all. ฉันคิดว่าฉันไม่ตายคนเดียวอีกแล้วล่ะในท้ายที่สุดนะ Oh shit Something sharp digs into your Oh, side, the shit. shock of it sending your nerves into a pained frenzy. มีบางอย่างคมมากแทงเข้ามาในตะยูสไลด์ช็อคแทงเข้ามาในร่างคุณแล้วช็อคก็คือการช็อคคุณเซนซิงอยู่ในเป็นก็คือทำให้คุณรู้ตระหนก into the pain ในความเจ็บปวด Quick, let's get out of here. เร็วรีบออกไปจากที่นี่เร็ว It's too late for that now. You collapse to the ground as the mortally wounded princess twists a blade of her own deeper between your ribs. As you fall, she falls with you, exhausted by the effort, the little life that was left in her eyes fading rapidly. An eye for an eye, a life for a life. I guess we're even now. See you around. You were so close. Why did you hesitate? Doesn't matter. At least you managed to take her with you. For whatever that's worth. Everything goes dark, and you die. ทุกอย่างได้มืดลงแล้วตาย Man what the fuck It's so sad คือกับดักชัปเตอร์ที่2เลเซอร์ You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, a warning before she will love. It couldn't be more on the money. But we're really doing this, aren't we? I'd say you're lost, but I'm stuck here with you. It could be more on the money จะเป็นอะไรไม่มากกว่าเงินแต่พวกเราต้องทำอย่างนี้จริง But we are really doing this ต้องทำอย่างนี้จริงสิ I say you lost แต่ฉันจะบอกไว้ว่านายแพ้ But I'm stuck here with you แต่ฉันติดที่ We know what to look out for this time. พวกเราจะ We know to be careful. รอบนี้พวกเราจะ we know what to look out for this time พวกเรารอบนี้เราจะดูไปด้วยกัน
Just stay focused and you'll be fine. แค่ตั้งสติแล้วสเตย์โฟกัสก็ปลอดภัยแล้วนะประมาณนี้แล้วประมาณนี้แล้วรอบนี้ภาษาอังกฤษง่ายนะคำศัพท์มันไวมากคำศัพท์มันง่าย The interior of the cabin is a jagged mess of warped wood and broken boards, their splintered edges as uninviting as shattered glass. The only furniture of note is a pointed table with a pristine blade perched on its edge. แตกออกไปสิ้นแล้วก็เฟอร์นิเจอร์สิ่งเดียวที่อยู่ในนี้ก็มีในโต๊ะก็จะมีแค่มีดที่อยู่บนโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะที่ผูกพันกับมีดที่อยู่บนโต๊ะคือ on the edge The blade is your implement. เดิมอันนี้เราก็จะเอาเหมือนเดิมถามว่ากระจกมันคืออะไรเพราะว่าอันนี้มันจะมีเสียงใหม่ใช่ไหมเพราะมีเสียงใหม่มันจะเอาจะลดกระจกเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวตอนเก็บเดี๋ยวผมจะมาเก็บตรงเรืออยู่เดี๋ยวก็จะเอารูปกับกระจกเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละคนเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง That's because there isn't a mirror. There's definitely a mirror. There isn't. Can you two stop arguing? It's stressful enough in here without all of this extra noise. พวกนายสองคนเลิกทะเลาะกันไหม Stay fully not in here with all of this นี่มันก็แย่พอแล้วนี่นะ with all of this extra noise ในเสียงของนายนะเสียงดังค่ะไม่หนา I care about whether I'm being right or not ก็คือฉันโกหกอ่ะมั่งกว่าว่ากู I care what to look like myself and what to say You're right it doesn't matter อันนี้พูดได้หรอกนะ I care about whether we're being lied to. If he's willing to lie about something as innocuous as a mirror, what else could he be hiding from us? สนใจที่จะพวกเราจะโกหกกัน EP ไว้สุดท้ายเราเอาจริงๆแต่ถ้าเขาโกหกอะไรเกี่ยวกับกระจกบานนั้นว่า alcohol hiding from us จะมีอะไรบ้างเนี่ย I'm not lying to you, I promise. There isn't a mirror. Really. อย่าเลยมันมีกระจกจริงๆจะไม่กับ You take the blade from the table. It will be difficult to slay the prince. It feels a bit better to have a weapon in our hands. Let's make her hurt for what she's done to us. มันรู้สึกดีมากที่มีอาวุธอยู่ในมือของเราเอามาทำให้เธอเจ็บปวดตอนที่เธอทำกับเราเถอะเอาไปฉันไม่ครับเย็นตังจัง The door to the basement creaks so the air seeping up from below has an almost metallic quality to it, like the smell of fresh blood. And you can hear what sounds like the rhythmic scraping of metal coming from down below. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. แอร์สลิปปิ้งอัพคือมีอากาศหรือว่าลมเนี่ยพัดขึ้นมาข้างบนนี้ไลท์เดสเมลแล้วก็เราจะได้กลิ่นรู้สึกเหมือนแบบเนื้อสดๆแล้วก็เลือดแต่อยู่แค่นี้ซาวไลท์เสียงเมทัลก็เหมือนเราได้ยินเสียงเหมือนแบบเสียงมีดลาดไม่ก็มีดที่กระแทกอะไรสักอย่างนะครับเป็นเสียงเหล็กนะครับวิปเป็นบอกว่าเจ้าหญิงอยู่ที่นี่เจ้าหญิงก็คงเป็นอะไรที่ดีแหละที่ฆ่าเธอ Scraping? She's not even trying to hide her knife. It's like she wants to get in our head. เธอยังไม่เธอจะพายนี่เธอยังไม่ได้พยายามซ่อนมีดของเธอเลยเวลาชีวิตจะเก็บมีดเอาเนี่ยเพื่อบอกเราอยู่ในมือของเธอ That sound could be anything. It's probably just her chains dragging across the floor. I am begging you to get out of your head. มันจะเป็นเสียงอะไรก็ได้มันอาจจะเป็นโซ่ที่อยู่ในมือของเธอก็ได้ที่มันลากกับพื้นน่ะขอทางอย่างแล้วเอามันออกจากหัว Her grating voice carries up the stairs. I hope you've come to rescue me. I've been stuck down here forever. You come to rescue me คือฉันบอกว่าคุณจะมาช่วยฉันนะติดที่นี่ตลอดไปเลย There is something so wrong with that voice. มีบางอย่างมีปฏิกับเสียงนั้น Yeah, she thinks she's better than us, like she doesn't even have to put on an act this time. ไอ้พวกเราเธอไม่ได้เธอไม่ได้ act หรือว่าทำท่าหรือว่าหลอกพวกเรา As you descend the final step, the form of the princess comes into view, her sharp eyes following you from across the room. ในการตัดสินใจคุณที่จะเดินลงมาจากบันไดขั้นสุดท้าย form of the princess form คือ
คือสายตาของเจ้าหญิงเธอชาร์ปอายหรือว่าสายตาเลื่อยแหลมของเธอนั้นมามองมาที่คุณของอคอสดู Finally, somebody! Quick, get me out of these chains. We're not safe here. ข้ามดูโอ้ในที่สุดฉันก็ได้ช่วยฉันด้วยเอาฉันออกไปจากที่นี่ดีโซ่บ้านนี่เอาฉันออกจากโซ่บ้านนี้ทีฉันพวกเราไม่ปลอดภัยที่นี่เลย Come on now, we're not falling for that, are we? She's trying to trick us, but she can't hide that threatening edge to her voice. She just wants us to get close, to let our guard down. เอาน่ะตอนเนี้ยพวกเราจะไม่ตกหลุมอะไรพวกนั้นใช่ไหมพวกเราอ่ะเธอพยายามจะหลอกพวกเราแต่เธอซ่อนมันไม่ได้เป็นแต่นิดเดียวในเสียงของเธอน่ะเธอต้องการให้พวกเราเข้าไปใกล้เธอเพื่อเราจะเอาการเราก็คือแบบตั้งตัวไม่ทัน If she sounds threatening, it's because her mask is already slipping. She knows why you're here. You are armed, after all. ที่เสียงเป็นอย่างนั้นนะเธอรู้เพราะว่าเธอรู้ว่า because her neck is already sleeping คือแบบว่าพยายามจะทำเสียงอย่างนั้นอยู่แล้วเธอรู้ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่ออะไรเพราะว่าพวกเรานั้นมีอาวุธ What are you waiting for? You are here to rescue me, right? เธอรออะไรอยู่ล่ะเธอมาที่นี่เพื่อช่วยฉันใช่ไหมแม่งเสียงน่ากลัวมากถ้าฉันเข้าไปใกล้เธอจะแทงฉันไหมจำเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายได้ไหมฉันรู้ว่าเธอมีมีดฉันจะไม่เธอมีมีดแบบฉันจะไม่ขอ I will let you out of here if you don't แล้วพาเธอไปที่นี่ถ้าเธอดอกมีดฉันก็อยากจะเชื่อเธอนะแต่ตอนเนี้ยเธอดูแบบตอแหลครับตอแหลดูไม่น่าไว้ใจอ่ะใช่คำนี้ดูไม่น่าไว้ใจมากๆเลยนะ Can we just talk พวกเราคุยกันก่อนได้ไหมกูไม่มีกุญแจ We kill each other last time and it later not to do that again พวกเราเคยฆ่ากันด้วยกันแล้วครั้งก่อนแต่ฉันว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วลูกฟังนะฉันรู้ว่านายเธอไม่ใช่นายฉันรู้ว่าเธอแมสแต่โกรธแต่ฉันโกรธจะพวกเราคิดว่าพวกเราค่อยๆเป็นค่อยไปเราให้เป็น after you die นะสักเกิดอะไรขึ้นตอนที่เธอตายก่อนวันนี้ we will go on this week อะไรใช่ไหมคิดไงซื่อสัตย์ด้วยกันเลยเซ็น yes stop you from ending the world แล้วฉันจะมาที่นี่เพื่อจบเทอมจากการจบของโลกใบนี้ดูคิวมีลาตาแล้วฆ่าเธอแล้วเราก็กลับมาเจออีกรอบหนึ่ง being step in the heart จากการแทงจากหัวใจ nobody has to die จะไม่มีใครไม่ต้องมีใครตายกันเลยครับโอเคว่าเราอยู่ว่าอยู่ที่เธอทำอะไรเราพาเธอออกจากที่นี่ โอเคก็ได้ฉันจะเข้าไปใกล้เธอปล่อยเธอเป็นอิสระอยู่ที่ better not try ที่ห้ามทำอะไรทั้งนั้น Yeah I'm not trusting this man ฉันไม่เชื่อสิ่งนี้แหละไปดีกว่าเดี๋ยว Screw it slay the beast ก็คือช่างแม่งอะนี่แหละครับ What? No, I wouldn't stab you. I am just a sweet, innocent princess trapped here for no reason. เสียงโคตรน่ากลัวแล้วก็เสียงอย่างนึงเสียงแบบหลอกมากครับหลอกไงไม่รู้หรอกอะไรเนี่ยไม่ฉันไม่ทำร้ายไม่ใช่ทำร้ายดิฉันไม่แทงเธอหรอกฉันก็แค่เจ้าหญิงน่ารักผู้บริสุทธิ์ที่ติดอยู่ที่นี่โดยไม่มีเหตุผล And you are a brave knight who's supposed to walk up to, not stabbing distance to help me. เงินตกแล้วมันเรารู้แล้วเธอก็เป็นอัศวินผู้กล้าหาญคนที่จะเดินเข้ามาto walk up to not stabbing ที่เดินเข้ามาไม่แทงที่จะช่วยฉัน I have absolutely zero doubts that she is going to stab us if we get close to her. แม่งเหมือนแบบว่าไม่น่าเชื่อใจหรือว่าไม่ก็แบบหลอก 100% ครับซิงเกิลสแตปยังไงเธอก็ต้องแทงพวกเราอยู่แล้วถ้าเราไปเข้าใกล้ She certainly feels threatening.
Just because she's acting like she's going to stab you doesn't mean she has the means to actually do it. ไอสัตว์ที่รอบนี้มึงก็จะแบบให้ไอรอบก่อนนี่ให้กูเข้ารอบนี้ให้กูเข้าก็แค่เธอแค่ทำท่าทางแบบนั้นก็ไม่ใช่หมายความว่าก็อย่างกับว่าเธอจะไม่ใช่ความว่าเธอจะแค่เธอทำท่าทางอย่างนั้นเหมือนกับเธอจะแทงนายไม่ได้หมายความว่าแค่ยังมีอาชีพก็บางทีไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำ But you know who is armed? You. So stop second guessing yourself and do your job. แต่รู้ไหมว่าใครมีอาวุธนายไงเพราะฉะนั้นเลิกเดาได้แล้วเลิกเดาตัวเองได้แล้วก็นะแก้ว่า But I'm nervous. nervous ก็คืออะไรว่าตื่นตระหนกครับตื่นตระหนก All the more reason to jump into the deep end and deal with her right now before you waste any more time getting stuck in your head. Or the more reason to jump into the deep and deal with her อะไรก็ได้ที่จะมีเหตุผลที่จะกระโดดเข้าไปในความมืดแล้วก็จบการต่อสู้ของเธอกับเธอเนี่ยจบชีวิตแม่งไอตอนเนี้ย before you waste any more time getting stuck in your head ก่อนที่มันจะติดอยู่ในหัวของมึงyou don't know what to happen Last time? If somebody came into my house and stabbed me to death and then I killed him, surely I would remember that. ครั้งก่อนเหรอมีใครบางคนเข้ามาในบ้านของฉันแล้วก็ฆ่าฉันตายแล้วฉันก็ฆ่าเขาตายเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วว่าฉันต้องจำมันได้ But I don't remember it, so it must not have happened. แต่ฉันจำมันไม่ได้นั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้น Last time? What are you talking about? ครั้งก่อนเหรอพูดอะไรนะ Ugh, it's like the two of you are working together on this. Aren't you listening to her? She's obviously lying through her teeth. ว้ายนะครับพวกแกทั้งคู่ทำงานด้วยกันเลยว่ะในแบบในสถานการณ์แบบเนี้ยได้ไม่ได้ฟังเธอหรือไงเธอโกหกแน่นอนจัดฟัน I'm terrible at spotting lies, and even I can tell something's up here. We can't be the only ones that looped back to the start. Someone else has to remember, right? ฉันรู้สึกแย่มากเลยในเวลาเนี้ยโกหกและไม่ใช่เจอสัมผัสอันเพียแล้วฉันบอกได้อย่างเดียวว่าพวกเราทำอะไรไม่ได้ we can be the only one who พวกเราไม่สามารถเป็นพวกเดียวที่ไม่สามารถลูกกลับไปเริ่มได้แล้วเนี่ยสมบัติเอลแฮซูริมเมอร์และต้องมีใครบางคนจดจำมาได้ใช่ไหม Yes, something is obviously up, and we can all tell that she's lying. The thing she's lying about is how dangerous she is, not dimension hopping or time travel or whatever it is you think you're doing. ใช่แล้วก็อะไรสักอย่างนึงนะขึ้นอยู่กับว่าเราพอเทลชีไลท์บอกว่าเธอโกหก but she's think that she's lying about this now ชาวที่ละชีคือไม่ได้เธอโกหกว่าเธออันตรายอะไรเพราะที่ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่ความหวังออทามเทรเวอร์หรือว่าการย้อนอดีตหรือเครื่องข้ามเวลาใช่เอาว่าอะไรว่าจะช่างแม่งเกี่ยวกับการทำอะไรนะวันเซรีบอลให้เป็นโซยูดีเลย Would I just lie? Would I just lie to your face and tell you a thing I remembered happening didn't happen just so I could stab you again? ฉันต้องโกหกเหรอฉันต้องโกหกหน้าของเธอเหรอที่ฉันบอกเธอว่าฉันจำเรื่องราวครั้งก่อนได้จำเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ที่เพื่อดีแทบเป็นที่มันไม่ได้เกิดขึ้นถ้าโซแอมไอโคสแตมเพื่อที่จะแทงในรอบ I mean, just so I could stab you for the first time. ฉันหมายถึงฉันที่แทงนายครั้งแรก Aha! She slipped up there. She said again, and her taking it back doesn't count. นั่นไงเธอพูดอีกแล้วเธอเก็บแล้วเธอก็เอามันไปแล้วนับนะก่อน Do you hear how deranged you sound right now? Please stop dawdling. This is only going to end with violence. Postponing the inevitable is only going to make it worse for you when it actually happens. Do you hear how deranged you sound ไม่รู้เลยว่าเสียงของมึงตอนนั้นเป็นยังไง We just stop เลยจินตนาการแล้วที่ฉันเรียกว่า
เนี่ยแบบมันจะต้องจุดเป็นจบการอะไรวะแบบความรุนแรงก็ตั้งแต่ไม่โกยจะไม่เวิร์สมันจะทำให้แย่ลงนะมันชอบไม่I know you have a night เลยที่แบบมันโคตรเยอะเลยครับโอ้โหไม่นั่งพูดโคตรเยอะนี่พยายามรีบเลยรู้ว่าเลยไม่มีอะไร A knife? What are you talking about? I don't have a knife. Where would I keep a knife? นี่เหรอนายพูดอะไรนายพูดถึงอะไรฉันไม่มีสักหน่อยแล้วฉันจะไปเอาเม็ดมาที่ไหนเนี่ย And why would I stab you to death? I don't know you. You haven't given me a reason to stab you to death. It would be so silly of me to cut you open and look at your insides. แล้วทำไมฉันต้องแทงเธอถึงตายด้วยล่ะฉันไม่รู้เธอด้วยซ้ำเธอยังไม่ได้ให้เหตุผลฉันที่ต้องแทงเธอเลยแทงเธอถึงตายเลยมันจะเป็นอะไรที่งี่เง่ามากเลยแล้วถ้าฉันตัดอยู่ว่าเพลงแอนดูสิตัดข้างในออกมาเพื่อเปิดดูข้างในของนาย Okay, I could have sworn we didn't mention stabbing anyone to death. โอเคฉันบอกเลยนะว่าเราไม่ได้แข่งใครตาย Sounds like she's really out for blood. Fortunately for you, she isn't armed. มันเสียวมาจากเลือดเลยฮะแน่นอนว่ามั่นใจเลยว่าสำหรับนายเธอไม่ได้ลิซ่าอะไรไม่ได้ติดอาวุธป้าไม่ได้ติดที่อย่างนี้มึงอะไรเดนพรูบิดthat you have It would be so much easier to prove that I do have a sharp object. I could just show it to you, but I don't have one, so I can't. พรูบิดก็คือแบบว่าโชว์ก็แบบพิสูจน์สิ่งเดิมมาเนี่ย It was so much easy to prove that ฉันไม่ง่ายมากเลยที่จะพิสูจน์แต่ฉันไม่มีอะไรที่เป็นของแหลมคมที่จะโชว์นานหรือนะแล้วฉันก็ไม่ได้แฮมแล้วฉันก็ไม่มีด้วยโซฉันไม่สามารถทำได้ The princess smiles as she pulls her hands from behind her back. เจ้าหญิงได้ยิ้มออกแล้วก็เอามือที่ออกมาจากข้างหลังเธอ But look at this! Hands! Hands that don't have anything in them to stab you with! ดูนี่สิมือแล้วที่ไม่มีอะไรเลยที่จะแทงนาย Her smile stretches into an even wider grin as she shakes her sleeves. เธอยิ้มแล้วที่เธอกำลังจะเช็คก็คือแบบเอาแขนเสื้อครับขึ้นแล้วก็โชว์ And empty sleeves, too! Look at how few stabbing implements I have. It's practically zero. ขนาดแขนเสื้อมันก็ว่างเปล่าเหมือนกันดูสิ at how few stabbing implements I have is ไอของที่มันทำไอของที่มันจะเป็นเอาแทงน่ะมันไม่แทบที่จะไม่มีเลยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าแทบที่จะไม่มีหรือว่าไม่มีเลยหรือเปล่าศูนย์ประมาณแบบศูนย์อะมันแน่นอน100%ศูนย์but what if you just hiding in somewhere secret I've shown you all of my hiding spots. What kind of princess do you think I am? I would never hide something sharp somewhere secret. บ้าไปแล้ว อยากจะพูดแต่ไม่เอาเลยว่ะทำไมฉันต้องโชว์จุดซ่อนของฉันทั้งหมดให้ทำไมฉันต้องโชว์จุด of my hiding spot ทำไมฉันต้องโชว์จุดซ่อนของฉันให้นายดูด้วยล่ะฉันเป็นเจ้าหญิงอะไรที่นายคิดน่ะฉันไม่เอาอะไรแหลมคมไปซ่อนที่มันซีเคร็ตขนาดนั้นหรอก Wait, that sounds like I'm lying, but I'm actually not. My secret zones are for me, only they have nothing to do with you or my intention to not stab you to death the second you get close to me. เดี๋ยวแต่ฟังดูฉันโกหกแต่ฉันไม่มีอะไรจริงๆในของอัพโซนของลับหรอกนะแล้วมันก็สำหรับฉันเท่านั้น They have nothing to do มันไม่มีอะไรทำกับนาย or intention หรือว่าทางที่มันกับฉันอยู่แล้ว to not stab you แล้วก็ไม่แทงเธอถึงตายในสิ่งที่อยู่ get close to me ในวินาทีที่นายเข้ามา Her smile drops for a moment, her expression sharp and flat. รอยยิ้มของเธอได้หายไปช่วงหนึ่งแล้วก็โดนสายตาและการเลี้ยวแหลม I assure you, there's nothing hidden there. โอเคครับโอเค
I'm inclined to believe her on that one. She seems serious. ฉันรู้สึกว่าฉันเชื่อเธอในรอบนี้นะเธอ Of course, but that doesn't mean that she doesn't have something hidden somewhere. We know for a fact she's armed. ไม่ได้ซ่อนที่ไหนสักที่หนึ่ง We know for a fact เชียแต่เรารู้อยู่แล้วว่าเธอติดอาวุธชีอาร์มคือมีอาวุธนะอาร์มว่าอาวุธ We like to touch you but you are being That's so rude of you, passing judgments on strangers you've never met just because they're different from you. How would you like it if I did that, huh? เฮ้ยมาเลสิกเนี่ยไม่ได้จะมีเร่งเลสิกเหรอไม่มันหยาบคายมากเลยนะการที่ดูจากคนภายนอกการตัดสินใจจากคนภายนอกการตัดสินใจคนภายนอกโดยการตัดสินใจคนแปลกหน้าในภายนอกตัวที่ไม่เจอกันมาก่อนซึ่งเขาจะแค่พวกเขาแค่พวกเขาแตกต่างกันและฉันรู้สึกยังไงว่าฉันทำอย่างนี้กับเธอบ้างล่ะนะ Silly little bird face thinks he's so serious coming down here but doesn't know anything. Thinks he could tell me to get rid of all the knives I don't even have while he gets to wave one around right in front of me. เจ้านกน้อยนี่เขาคิดว่าเขาจะซีเรียสหรือว่าจริงจังที่จะเข้าลงข้างล่างนี่ทั้งที่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาแล้วเขาก็คิดว่าฉันคิดที่จะบอกฉันว่าฉันมีมีดไอ้เดี๋ยวนี้ที่ยังไม่มีอะไรเลย he got to wave one around right in front of me แบบว่าหน้าตา I bet you didn't like that, did you? I bet you didn't like being judged for no reason. ฉันพนันเลยว่าเธอไม่ชอบอย่างนั้นแน่ๆใช่ไหมล่ะฉันพนันเลยว่าเธอก็ไม่ชอบตัดสินใจแบบไม่มี How many more times does she have to vaguely threaten you before you finally decide you're ready to deal with her? เราจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนที่จะว่าคุยกับเธอก็ถึงนายจะที่นายจะตัดสินใจที่จะพร้อมตอนการตัดสินใจพร้อมที่จะฆ่าเธอ We're clearly still figuring out our angle. We don't have the luxury of watching this from a distance. เรากำลังตัดสินใจอยู่นักเรียนเรายังไม่มีลอเล็กซ์วอชิงตันฟอร์มสเตนไม่ใช่ลอเล็กซ์เพื่อติดเล่นเลยไม่รู้อะไร Oh, I'm sorry. Do you think I'm in a position of luxury right now? โอ้ขอโทษนะนี่นายคิดว่าฉันจะอยู่ในโพสิชั่นเอาล็อกซี่ได้นะไม่รู้ว่าล็อกซี่ว่าขอเวลาแป๊บนึงกับล็อกซี่รู้หรอแล้วก็ไอ้คิวดูอยู่ในฐานะรู้หรอขนาดนั้นเลยตอน You're acting like you are. ใช่นายทำอย่างนั้นนาย My entire world is at risk. โลกของฉันทั้งหมดมันหลอกลวง And maybe you should behave with a little more humility. A bit of self-deprecation would go a long way. แล้วก็ทำตัวมีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้หน่อยเป็นออฟเซลดิพาติกกลัวเราเลย No, I have my dignity. ฉันมีความมาดิตี้โอ้แม่งเลยว่าอะไรวะจุดยืนเหรอใช่ไหมมาดิตี้เป็นจุดยืนสักสี่อ๋อแม่ง Fine. Then we'll continue to treat you exactly how you deserve to be treated. เราจะเริ่มต้นเราก็จะทำต่อไปเพื่อจะซีดู how deserve to be treated เราก็จะทำนายไม่ใช่นายคนที่จะได้รับสิ่งนายคนที่จะถูกรับแล้วก็สมคนที่โดนแบบนี้ใช้คำนี้ดีกว่าใช้เป็น just talk แมวดีกว่าแมวแล้วI don't know we kill that shit I don't All sorts of things, which is why I think that's a great idea. I would love to not be chained up down here. Being chained up is so boring, and I crave fresh and new activities to broaden my horizons. all sort of things is why I think that
ฉันจะเหมือนผิวพิเศษมากเลยที่ฉันรักมันที่จะไม่ได้ถูกถึงโซ่ไว้อยู่ข้างล่างนี่แล้วก็มันน่าเบื่อมากเลยในถ้ำแบบนี้นะทั้งแฟลชแอนด์บิลแอคทีฟสโปรนไมล์ฮอริซอนทำให้ตื่น Please don't let her out of here. อย่าได้โปรดเลยอย่าเอาเธอ Believe it or not, I think I'm actually with him on this. เชื่อได้ไหมว่าฉันอยู่กับเขา Okay, but what if all of this is just a misunderstanding? There has to be room for this to be a misunderstanding. โอเคแล้วทั้งหมดนี่คิดยังไงกับการที่ว่าเราการตัดสินใจผิดแล้วมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีช่องว่างของการตัดสินใจผิดใช่ไหมคือแบบว่าแบบฮีโร่เสียงของฮีโร่ไปยังว่าพวกเราอาจจะตัดสินใจผิดคิดว่าไอ้เจ้าหมีเนี่ยไม่ได้มีอาวุธหรือว่าไม่ได้เป็นตัวโจมลงไปนี่หรอก Of course not. At least not now, because you're here to save me. But you'll have to come close. แน่นอนอยู่แล้วในเวลาแต่แค่ตอนนี้นะเพราะว่าเธอต้องเข้ามาช่วยฉันแต่เธอต้องเข้ามาใกล้ฉัน I think I've said my piece at this point. โอเคฉันคิดว่า I think we all have. But if you want to keep exhausting your questions, it beats getting stabbed to death. if you want to keep it easy to do ถ้ามึงที่จะตัดสินคำถามของมึงหรือว่าคือที่มันบอกให้เราวิ่งเข้าไปฆ่ามันอีกวิ่งยิ่งเสร็จพวกมันจะฆ่าเราด้วยการแทงเราจนตายเราควรที่จะทีมไหน Yes, I mean, maybe. I've never done any of those things. But there is something alluring about the sound of it. ใช่ฉันหมายถึงอาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแต่ but there is something learning about sound ฉันเหมือนเรียนรู้ในเสียง I think it would also be fun to do other activities like look at a bird or touch a tree. ฉันคิดว่ามันคงอะไรที่เป็นความน่าสนุกแน่เลยที่เราไม่เคยรู้น่ะอย่างเช่นมองนกหรือไม่ก็แตะต้นไม้ Okay, now listen. โอเคพวกฟัง You're not actually buying this, are you? นายจะไม่ซื้อไอ้นี่ Listen. ฟัง Yes, ใช่ I would like to look at a bird. ฉันอยากไอ้เวลาที่มึงกันฉันอยากว่า You can look at a bird later. นายจะอยากมองนกนายมองนกแน่แต่เอาไว้ทีหลัง But if we look at a bird now, we wouldn't have to be here. ถ้าเราดูนกตอนนี้เราจะไม่อยู่ที่นี่แน่ He has a point. Just make a decision already. ฆ่าเธอสักทีสิวะตัดสินใจสักทีสิวะถ้าเราสกูอิดจริงๆอาจจะตั้งตัวทันครับแล้วก็คำว่าชุ่งชิงก็ได้เขาเลยรู้เหมือนสตาร์วอลไงวันนี้เบียร์โบคอนเนี่ยหรือว่าบอกเลยว่าคือแบบเปิดใจคุยกับแต่หน้าตายเนี่ย That doesn't sound like me. นั่นฟังดูไม่เหมือนฉันเลยนะ Okay, I'm bored now. โอเคเบื่อละ She's bored? คือเบื่อละ That's absurd. She doesn't get to be bored. Not in a way that matters. She's a prisoner. She's... Shit. Oh, In a sudden shit. burst of movement, the princess leaps Wait, towards you, a wait. blade erupting from her free arm, her wrist limp and empty from the violent expulsion. Huh. So I guess she did have a knife of her own after all. บ้าเอ้ยเธอก็ได้ขยับเข้ามาจุดยิงก็ได้เธอช้อนตัวเบรกเธอเป็นของเสียก็ได้แบบดึงมีดออกมาจากแขนของเธอที่ข้างคือเป็นอิสระจากเอ็นตี้ฟอร์มแล้วก็ได้พยายามมุ่งมาเราตัวเองฉันว่าเธอก็มีของเธอเลย How conciliatory of you. We appreciate it, really. Now what are we going to do? หาคนอื่นสู้ยังไงเนี่ยพวกเราพิเศษที่ก็คือยินดีกับมันจริงๆนะตอนนี้พวกเราจะทำอะไรกันต่อ At least we're safe here. She's still in chains. ตอนนี้พวกเราก็ปลอดภัยอยู่นะ And those chains stop her from continuing her advance. At least for a moment. โซ่พวกนั้นได้หยุดเธอจากการเข้ามาโจมตีในช่วงขณะหนึ่ง
She looks down at them with something between annoyance and confusion. เธอได้มองลงไปไอ้สิ่งของที่มันกวนใจของเธอ And then she slices through her arm. และเธอก็ได้ตัดเขา Okay, maybe we aren't safe here. โอเคเราไม่ปลอดภัยแล้วนะ She doesn't even hesitate before darting towards you with a terrifying speed you can't hope to พุ่ง outpace. มาข้างหน้าเราวิดอาเทก็คือด้วยความเร็วที่น่ากลัวคุณไม่มีความหวังคุณไม่คิดมีความหวังเอา Ah, shit. Okay, she's down an arm and we still have a weapon. I guess we'll have to use it. เว้นพวกเธอโอเคเธอเอาไว้นะครับเธอตอนนี้เธอมีอาวุธแล้วแต่สติลแฮมแต่พวกเราก็ยังมีอาวุธอยู่ไอ้เกมได้เวลาใช้มันแล้วล่ะ To use it you do. But unfortunately for you and for the entire world, you are horribly outmatched. You keep pace with her for a single brief and wordless exchange before she severs your hand and, with it, your only line of defense. ผู้บรรยายมันด่าเราแล้วบอกว่าเราแม่งทั้งโลกเนี่ยมึงแม่งเอาแม็กมาคือแบบมึงไม่ได้เรื่องครับมันสู้ไม่ได้วิคิพีเชื่อฟอร์ก็เปลี่ยนฟอร์ชูเซอร์ก็คือเราเอาดาบมาทอดมือไปเจ้าหญิงก็เอาตัดแขนเราเลย She's much better at this than she was last time. Yeah, it's unreal. เก่งมาก Bloody cheater. ขึ้นมากเลยตั้งแต่ครั้งก่อนอย่าอันเร็วอย่าไม่จริงไอเวนไอขี้เวนขี้โกงเอ้ย I'm going to kill you now. จะฆ่าเธอตอนนี้แหละ With a squelch, she does just that. Everything goes dark, อย่าเมื่อลงหน้าไหนก็ต้อง and you The armless ไม่รู้ You're on a path in the woods. No, fuck that. If we're gonna have to keep doing this over and over and over again, we're not starting in that goddamn woods every time. We're starting in the fucking cabin. คือวิธีการปาไม่ช่างแม่งแล้วถ้าพวกเรายังทำต่อไปนี้พวกเราจะเกิดไปเรื่อยๆแล้วพวกเราก็ไปอยู่ในป่านั้นแล้วด้วยทุกครั้งเนี่ยเริ่มที่ป่าบ้านนั้นทุกครั้งเราเริ่มที่ไอ้กระท่อมสตีนนั่น Your what? The interior of the cabin is sharp, a constricting mess of curved and battered sheet metal pushing you towards... Wait, excuse me? What just happened? What did you just do? ตั้งแต่นี้คุณวินาทีที่คุณเข้ามาอย่างนี้เบสิเขาช่วยเดี๋ยวขอโทษนะมึงทำอะไรลงไปเกิดอะไรขึ้นอ่ะมึงทำอะไรลงไป I feel dizzy. ฉันรู้สึกเสียแย่นะครับฉันรู้สึกเวียนหัวโคตรแย่ Oh, ho, ho, ho! I guess I took us to the cabin, didn't I? Isn't that interesting? Who holds the cards now? โอ้โหฉันว่าฉันนั้นพาพวกเรามาที่กระท่อมนี้ใช่ไหมล่ะมันช่างพิเศษจริงๆมันช่างน่าสนใจจริงๆเลยตอนนี้ล่ะใครถือการ์ดแล้ว The ล่ะ circle's getting smaller and smaller. Running isn't an option anymore. ฮอนเต็ด We have to หลอก fight. หลอนฮันเต็ดไปดิฮันเต็ดหลอกหลอนใช่ป่ะฮันเต็ดก็หลอกว่าก็จะหลอกหลอนแม่ก็หลอกแล้วก็เต็ดตามล่าไว้บอกฮันเต็ดตามล่าในวงกลมมันเริ่มเล็กลงเราไม่สามารถหนีได้ออบเจกต์ชั่นมองมีทางไปมันมีทางเลือกแล้วเราต้องมีทาง What's the point of fighting if she's just going to win every time? It hurts being sliced to pieces. We're better off just sitting up here and doing เต้น nothing. ก็เจอไหมว่าเสียงตามล่าหรือไม่ก็นักล่านะว่าเอาโบรเคนเสียงความแตกสลายเสียงแตกสลายหรือว่าน่าจะแตกสลายนะ What is the point of fighting if she just going to win เราจะมีผลเราจะมีผลอะไรในการต่อสู้ล่ะเธอที่จะชนะอยู่แล้วอ่ะในทุกๆครั้งน่ะมันเจ็บมากเลยอ่ะยิ่งสไลด์พีทูพีสในตอนที่เราตัดออกมาชิ้นๆน่ะเราไม่รู้สึกว่าจะสติอัพเพียมันเบเตอร์ออฟไม่ดีกว่าเราที่เราจะนั่งอยู่บนเนี้ยแล้วก็ไม่ทำอะไร Great, so obviously you've already been here. How many times? เยี่ยมแล้วว่านายเคยมาที่นี่แล้วน่ะกี่รอบแล้ว This is our
third? มีรอบที่3 No wonder things have fallen apart. You do realize that every time you fail, she escapes and an entire world is damned to destruction, right? เอาล่ะไม่ว่าจะกี่รอบนายผิดพลาดทุกๆครั้งเลยใช่ไหมรู้สึกออกมาจากโลกใบนี้แล้วทั้งโลกเนี่ยก็ถูกทำร้ายใช่ไหม That can't be right. That's too much responsibility. มันไม่ได้ too much responsibility I couldn't agree more. We couldn't be trusted with the fate of a single person, let alone the fate of the world. เราไม่สามารถยอมรับมันอีกแล้วพวกเราไม่สามารถเชื่อใจใครสักคนเดียว let alone the fate of the world เพื่อให้กับคนทั้งโลกนะ Let's just stay focused, shall we? เพื่อทำให้พวกเราไม่ตั้งสตินะหรือโฟกัสนะพวกเรา The only furniture of note is a bent metal table. A pristine blade perched. We take it. พวกเราจะเอาคนไหน Okay, sure, you take the blade before letting me finish telling you it's there. It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. โอเคนายเลือกที่จะเอามันไปเพื่อแทนที่จะให้ฉันพูดเสร็จก่อนนะพวกเราเป็นไปแล้วที่จะชาร์จตรงนี้เพื่อช่วยลงไปนี้ไว้ This feels right. We just have to keep our senses sharp. รู้สึกดีแล้วนะพวกเราต้องคีบเอาที่ชาร์ปเสียงนี้มันไม่เป็นเสียงของเราเป็นนักล่าแม้เราก็เป็นผู้ที่ถูกล่าและกำลังตามตัวอยู่คือเราต้องของ That's right, we've got to be able to win eventually. นั่นอยู่แล้วพวกเราต้องมีอะไร And what if we never do? พวกเราไม่เคยแล้ว So, are you just going to stand there, or are you going to head to the basement like you're supposed to? เราจะยืนอยู่ตรงนี้หรือว่าเราจะลงไปล่างใต้ดินที่ไหน I'd love to get started just as much as you would, but how are we supposed to get down there? เริ่มฉันรักที่ ชอบที่เราจะเริ่มกันนะแต่เราจะลงไปยังไงล่ะ You walk through the door. You do know what doors are, right? ก็กดโดนลงไปเป็นไรไงนายไม่รู้นายรู้ใช่ไหมว่าบันไดอยู่ไหน But there isn't a door, it's just that mirror again. มันไม่มีประตูเว้ยมันมีแค่กระจกบ้านนะ There isn't a mirror. You really messed things up, didn't you? It's like you can't even see reality เอาอะไร anymore. อย่างนี่นายไม่เคยนายไม่ได้เห็นความจริงเลยใช่ไหม I can feel the air coming up from behind it, stinking of iron and steel. He might be right. Could be a trick. If our other senses can't feel it, then we can't trust it. รู้สึกลมเย็นขึ้นมารู้สึกถึงลมที่พัดขึ้นมาเข้ามาข้างหลังสกิลแล้วก็เสียงเหล็กแล้วก็เสียงของเหล็กแล้วก็เหล็กกล้ามันไม่มีอะไรเสียงของเหล็กกระแทกไม่รู้เขาจะไม่ถูกมันอาจจะเป็นกับดักก็ได้ถ้าพวกเราสิถ้าพวกเราถ้าเซนพวกเราไม่สามารถรู้สึกมันพวกเราพวกเราไม่ควรเชื่อใจมัน You make your way to the door at the end of the room, stopping just in front of it. You really must think you're looking at a mirror. Well, it doesn't exist. Just reach forward and open it. คุณได้นำทางคุณที่ประตูในส่วนของห้องแล้วคุณก็หยุดข้างหน้าของมันมีนายคิดจริงๆหรือว่านายกำลังมองที่กระจกอยู่นะไม่ใช่ดิในกระจกมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะก็หามันแล้วก็เปิดเข้าไป Let's just move it out of the way without looking. I don't want to see us. I'm sure we all look awful after dying twice. เอามันออกไปขี่ฉันไม่อยากจะเอาออกไปจากทางที่ฉันไม่อยากจะเห็นพวกเราฉันเชื่อเลยว่าพวกเราต้องเจ็บปวดและทรมานมันใกล้ตาย Let's just fumble for the handle and be done with it. I don't care what we look like. I care about getting to the end of this mess. รีบลงไปเถอะพอจะแฮนด์ดอนแอนด์เบียดอนฉันจะจบมันฉันไม่รู้ฉันไม่สนใจว่าพวกเราจะดูเป็นยังไงนะจบฉันสนใจที่ว่าเราจะเมื่อไหร่จะจบอีกเมื่อบ้านนี้ก็ลองเสียงมันเลย You reach forward and place your hand on the door to the basement. It creaks open. คุณได้เอามือยื่นไปข้างหน้า
And the mirror's gone. How surprising. อ๋อแล้วกระจกก็ไปแล้วช่างวิเศษ It was never there. Just an illusion. เคยมีช่างสมาแม่งใช้ทางคำได้ไม่ได้เลยเว้ยแล้วนะครับชัดโอเคภาพลวงตาไม่เคยอยู่ที่นั่นเลยอย่างกับภาพลวงตา Guess it's time for us to see her again. โอ้ยฉันหวังว่าวันนี้เราต้องไปเจอเธออีกแล้วใช่ไหม Just stay focused and you'll be fine. แล้วนายก็ปลอดภัยแล้วนายก็โอเคแล้ว You step forward, but you don't get a chance to linger on the basement stairs. They are smooth and flat and metallic, an unintentional and unfortunately slippery ramp that quickly sends you skittering to the bottom. ในตอนที่คุณได้กล่าวมาคุณยังไม่มีอะไรทำด้วยซ้ำแล้วคุณอะไรคือมาแต่บันไดแต่พวกมันสมบูรณ์และกลายเป็นฟลอร์คือการเป็นพื้นเลื่อนออกมาแล้วคุณก็ตกลงมาข้างล่างขีดไปขีดมาจนคุณมาถึงที่ชั้นล่าง Your body tumbles onto the basement floor and the form of the princess comes into view, standing at a distance. She gives you a wry smile. ในตอนที่ร่างกายต้องชักไพ่ดิฟอร์มเจ้าหญิงได้ครับเจ้าหญิงได้คุณเจ้าหญิงได้ครับคุณยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเธอก็ได้กิบอยู่มาส่งรอยยิ้มมาให้ Hi, it looks like you don't have a way out, so I'm not going to play dumb anymore. สวัสดีเพราะว่าเธอไม่มีทางเธอต้องมาเล่นบทโง่ๆอีกแล้วล่ะ But don't worry about how bad you did last time. That's part of the fun. แต่ไม่ต้องห่วงรอบก่อนที่เธอทำแย่ไปนะแต่มันสนุกมากเลยล่ะ Fun for her, maybe. I didn't like dying all over again. สนุกสำหรับเธอนะสิฉันไม่ชอบที่จะตายอีกรอบ Thinking about dying makes us as good as dead. The only thing that matters is survival. คิดแต่เราที่เราจะตายอ่ะจะมีดีแค่ตายนะแต่ตอนนี้ที่ดีสุดก็คือเอาชีวิตรอด Actually, does survival matter? We've died twice and nothing bad has come of it. We just need to find a way to win once. เอาจริงๆเลยนะเอาชีวิตรอดมันดีกว่าหรอพวกเราตายมา2 รอบแล้วก็ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรแย่มาจากนั้นอีกแล้วพวกเราแค่ต้องหาทางชนะ Nothing bad has come of it yet. ไม่มีอะไรแย่มาใช่ไม่มีอะไรแย่มาจากนั้น Plenty bad has come of it. You've left at least one entire world to ruin. The people there mattered. แรกมันขับรถดวงดาวมาชายโลกเรือเล็บอันนี้สมันชายโลกถ้านายออกไปแต่ครั้งเดียวแล้วก็ถ้านายพลาดแต่ครั้งเดียวทั้งโลกก็จะถูกลายจนพี่พวกที่อยู่นั่นน่ะ The past isn't real. There's only here and now. พาร์ทมันไม่มีอยู่จริงหรอกมีแต่ตอนนี้และ Your internal bickering is cut short by the wet sound of slicing meat. From the princess's arms erupt twin blades glistening with her blood, the empty flesh of her arms flopping at her elbows like torn sleeves. The chain clatters to the floor. ตอนที่ขัดชนไปมีเสียงตัดเนื้อมาจากแขนเจ้าหญิงทั้ง2 ข้างเลยมีดาบออกมีดาบพุ่งออกมาเลยเต็มเลยแบบเป็นที่แฟลตนะครับแล้วก็เลือดที่จะเป็นเลือดที่ออกมาจากเนื้อหนังที่ว่างเปล่า shopping at her elbow ที่ออกมาจากทางไหล่ของเธอและตอนเกือบที่จะถึงตรงนะแขนเสื้อในเชนเซนเตอร์ทูเดอะฟอร์แล้วโซ่ก็ได้ลงไปบนพื้น She's loose, and she is coming for you.
You're going to make me walk over to you, aren't you? น่าจะไม่ชอบเดินไปหานายใช่ไหม Shit. She's coming for us and I'm out of ideas. บ้าเอ้ยไม่ใช่ต้องเว้ยเลยหรือไม่ก็ชิบหายแล้วเธอกำลังเดินมาหาพวกเราฉันไม่มีไอเดียแล้วว่ะคิดไม่ออกแล้วนะ We are fighting ออกไปสิพวกเราจะสู้เธอแน่พวกเราจะมันคืออัพเดทความอัพแอนด์บิดแอนด์โน้ตซึ่งมีแค่ทองพวกเราจะโอ้ that is it I'm going to translate อ่อยอันนี้คืออ่อยครับอันนี้คืออ่อย Just sword for and we don't we are panicking เธอมีดาบเพื่อแขนของเธอพวกเราไม่มีพวกเราแพนิคแล้วล่ะ We are going to fight her and we are going to have zip upper lip about it she can hurt us if we don't let ourselves feel it she win by killing us right so let's beat her to it all the idea suck think up something better ก็คือคิดอะไรที่มันดีกว่านี้ Yeah, that's right. We just have. Just standing there, huh? A bold strategy. You don't have to. She skew. Ow! What a surprise. เกิดอะไรขึ้น Yeah. We don't even get a second to think without her stabbing us. อะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ยสักปะสกิบิดีเฮ้ยใช่สกิบิดีสเก็ปติกขี้ระแวงใช่พวกเราไม่รู้พวกเรา get second to think ไม่เอาเสียพวกเรายังไม่ได้คิดเลยซ้ำว่าที่จะแพ้ Oh, a new one of us. โอ้ยังไงคนใหม่ของ I thought that only happens when we die. Did we die? You're on พวกเราตายเหรอ No, you're in a. Where the hell are you? ไม่นายอยู่อ่ะไม่นายพวกเราอยู่ที่ไหน I วะ think we're dead, and that's all we'll ever be. Dead, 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 dead. Stop saying dead, all of you. We might have died a second ago, but right now we're extremely not dead. ตอนนี้แหละแต่พวกเราไม่ตาย This is all horribly wrong. How many times have you been here? ทุกอย่างนี่มันแย่ไปหมดนี่กูไม่ This is 4. นี่คือรอบที่สี่ No wonder everything's such a mess. This wasn't supposed to go past 1. วันไหนมันถึงเซอร์เน็ตสปอร์ตสปอร์ตพาสวันนี่มันเป็นเดียวเลยเซอร์เน็ตแย่มากสปอร์ตสปอร์ตพาสวัน I wonder what you're going to do next. You're so full of ideas, and I love that. ฉันไม่รู้ว่าทำอะไรต่อดีอ่ะเต็มไปด้วยไอเดียที่ฉันเลิฟมาก But I guess we don't have time to talk about things before the princess advances. พวกเรามีเวลาคุยแล้วนะที่ตัวนี้จะ Okay, whatever we do gets us another us. Let's see how many we can stack. There's got to be a point where it makes us better than her. โอเค we get us another ถ้าเรามีพวกus พวกเรา let's see how many we can get มาดูซิว่าพวกเราจะได้มีขนาดไหนแต่ก็ต้องมีเหตุผลสิ where is make us better แล้วมันก็จะสามารถทำพวกเรา As long as we keep moving. Oh, great. So it's going to get even more cracked. Even more deluded voices that think we might stand any kind of มาก chance. กว่านี้อีก doesn't think we must stand any kind of chance Come on, show me something new. ไม่เอาหน้าโชว์ฉันบ้างสิ Okay, plan. Now. โอเคแผนล่ะตอนนี้เลยโอ้ that is it I'm going to try it doesn't work and she kill you again and again and again and again มันไม่เวิร์กแล้วเธอก็ฆ่านายฆ่าเราไปอีกรอบมันเรื่องของเรา blue Compliment her on those gleaming blades. There's nothing better than a capable woman. ค่อยๆ
skewers you. ฆ่าเรา You're cute. น่ารัก Well, there's more of us. Let's see if that helps. เฮ้ยนั่นมันมีพวกเราอีกคนนึง We just have to hit her harder. เราต้องตีเธอหรือต้องตีเธอให้แรงกว่านี้เองสตาร์บอลดื้อดึง She skewers you. You'll have to be trickier than that. นายต้องมีรอดมันต้องนายต้องมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่านั้นอีกนะ Then you skewer yourself. แล้วนายก็ฆ่าตัวนาย I thought we both understood that dying doesn't get you anywhere. ฉันคิดว่าพวกเรารู้เลยนะทั้งคู่นะว่าถ้าตายนายก็จะไม่มีอะไรไปไหน Huh, that didn't do much of anything. We're tougher than I thought. แต่ดูมันก็ไม่ทำอะไรมากมายเลยตอนเธอเป็นไงตอน Just panic. Flee. พลน้อยน่าจะเป็นแบบนี้ลืมละเคยจำได้อยู่ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ลืมแล้วอ๋อนี่ไงหมาแหวนไม่ใช่ just panic สิ She skewers you. ฆ่า No, you don't get to escape. That's not how this works. ไม่ไม่ออกไปหรอกไม่มันทำไม่ได้หรอก It doesn't matter how many times this takes, we can't give up. มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเราจะต้องรับมันอีกเท่าไหร่พวกเรายอมแพ้ได้ Okay, let's go again. ก็ได้ไปกันก็ She's going to kill this body either way. So stop feeling what it feels. พวกเราเธอก็จะฆ่าร่างกายนี้แต่อีกรอบนึงนะครับพูดนะก็แค่รู้สึกแค่รู้สึกที่มันรู้สึก She skewers you. ฆ่า Ooh, not bad. Real tough. โอ้ไม่เลวเลยเก่งจริง See? We're getting better. เห็นไหมพวกเรากำลังไป Okay, yeah. That was a good โอ one. เคนั่นมันเยี่ยมมาก Let's appeal to her better nature. We haven't tried that. I'm sure she'll listen to reason. opportunist ไอ้ฟาดแม่งนึกเปิดก็ปล่อยชิบหายเลยฟาดเนี่ยไอ้เชี่ยแล้วนะครับ opportunist เหมาะสมเสียงอ๋อช่วยโอกาสไอ้เชี่ย Letable ถึงจะเป็นLetable มีอะไรนะไม่มีธรรมชาติเลยอะไรสักอย่างในธรรมชาติครับเราจะไม่ได้ลองมันเลยช่วยชีวิตฉันมั่นใจว่าเธอจะ She skewers you. We're getting close to something. Can't you feel it? พวกเรา One เข้าใกล้ไปแล้ว last time. You're right. One last time. That's all we need. อีกรอบเดียวนั่นแค่พวกเราต้องการ And then everything goes dark and you die. รอบที่ห้าแม่เจ้า Right, don't lose your head. We're in a cabin and we'll take it from here. ทำหัวนายหายดิพวกเราอยู่ในนี่นะกระท่อมพวกเราจะมาจากที่นี่เลย Everything feels like it finally fits, doesn't it? We're up here, which is different, and different is good. And our steel claw is already in our hand. ทุกอย่างรู้สึกฟิตหรือว่าทุกอย่างรู้สึกฟิตไปหมดแล้วรู้สึกใช่ไหมล่ะพวกเราอยู่วันนี้ with is different and different is ทุกอย่างแปลกไปทุกอย่างเปลี่ยนแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปที่นี่ and our still แล้วในของเรา core is already in our hand มันก็ยังอยู่ Oh, what if we throw it out the window? โอ้แล้วถ้าพวกเราปาออกไปข้างนอกล่ะออกไปทางหน้าต่างล่ะไอ้เหี้ยนี่อะไรคนแทนนะครับคนแทนconcentration ขัดแย้งเสียงการขัดแย้งครับถ้าพวกเราเป่า
ไปหน้าตาปากอ้าวนี่อะไรเนี่ยไอ้เชย Over my dead body. ต้องข้ามศพไปก่อน That won't be very hard. We've died a lot. But I can't say I mind anymore. มันไม่ยากเลยนะเราตายมาหลายรอบแล้วไม่สามารถไม่ใช่เซฟไม่สามารถไม่ใจได้แล้ว Besides, what better way to die so very many times than at the sharp hands of a beautiful woman? ไม่ว่าเราจะตายอีกกี่รอบหรือว่ามันจะอีกกี่รอบก็ตาม แต่นั่นมันมือที่แหลมคมของผู้หญิงที่สวยงาม Sure, I can think of a better way to die. ฉันกำลังฉันเชื่อเลยว่าฉันสามารถคิดทางที่พวกเราตายที่ดีกว่านี้ Eh, they're all the same, really. เฮ้ยเขากันหมดเลยใช่ไหม How about we stop thinking about horrible ways to die? I don't want us to accidentally manifest anything. ที่ยังไงกับพวกเราที่คิดเกี่ยวกับการตายที่มันแย่ๆนะฉันไม่อยากจะไม่อยากเป็นบ้า The only thing we're gonna manifest is finally ending up on top. แต่สิ่งเดียวที่จะเป็นสิ่งแฝงก็คือเป็นจริงนะก็คือที่จะเกิดขึ้นจริงๆก็คือไอ้เด็กอัพออนท็อปจะไม่ได้เป็นชุด There are entirely too many of you. How many times have you been here? This isn't good. This is... How about you stick to describing things, and we'll stick to doing them. Yeah, leave it to the pros. We'll notch up that win in no time. ใช่ให้มือโบนรับเลยมือนักสอบอัพเดทบินก็ไม่เวลานะ Narrator, we heroically stride through the door and towards our destined final encounter with our star-crossed lover. ไอ้มันย่ายฮีโร่คอร์สสแลตัวตัวโดนเป็นฮีโร่มันดูแล้วจะแฟนอะไรแล้วสตาร์คอร์สฉันไม่ Fine by me. You walk to the door and onto the basement stairs, only it's more of a slide. We know. คือสไลด์ใช่ไหมล่ะ Fine, I'll just shut up then and speed this whole thing along. ก็ได้จะเงียบไปแล้วกันแล้วก็รีบทุกอย่างมันเริ่ม Are you sure you don't want me to describe the stairs? Or this room or anything? It feels like I'm hardly a part of this. น่าจะว่าถ้าไม่อยากฉันบรรยายบันไดหรือว่าห้องหรือว่าอะไรก็ได้มันไม่อยากรู้ฉันไม่ Don't care, just want to win. ไม่สนใจชนะ Fine, you make your way to the basement, where the princess awaits you. ในนั้นก็มีผู้หญิงที่อยู่ You know, this last time I killed you, and you didn't pop right back up again? เธอรู้ไหมนี่เป็นรอบสุดท้ายที่ฆ่าเธอนะแล้วนายจะไม่กลับมาอีกนะอีกใช่ไหม I thought I'd actually done it. I thought I'd cut you into so many pieces you just weren't able to stitch yourself back together. ฉันคิดว่าฉันทำมันไปแล้วนะฉันคิดว่าฉันตัดนายไปที่สุดๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆทุกชีวิตเป็นไม่คิดว่าจะให้นายกลับมาเป็นชิ้นส่วนแบบด้วยกัน But I guess we're not done. That's okay with me. It's good even. I like that. แต่ฉันคิดว่าพวกเรายังไม่จบแล้วมันก็ฉันโอเคสำหรับมันแล้วก็ดีแล้วฉันก็ชอบมันด้วย I got something ready for you while you were gone. Do you want to see it? ฉันเป็นบางอย่างพร้อมที่จะให้เธอเห็นด้วยล่ะตอนที่นายหายไปนานมากเธออยากเห็นไหม I'm not going to wait for an answer. I'm just going to show you. It's worth it though. Just you wait. And not for very long, because I'm going to do it right now. ฉันจะไม่รอคำตอบจากฉันไม่รอคำตอบเลยนะฉันจะโชว์ให้นายเห็นเลยคุ้มค่าสุดๆเลยล่ะแค่รอแต่มันไม่ใช้เวลาไม่นานหรอกนะเพราะว่าฉันกำลังจะทำมันตอนนี้เลย Are you gonna say what she does? นายกำลังจะพูดใช่ไหมว่าเธอทำอะไร Oh, do you want me to talk now? โอ้อยากให้ฉันพูดเหรอ Well, yeah, she says she has something new. ใช่ I want to hear about the new thing. ใหม่ฉันก็อยากได้ยินว่า Yeah, me too. ใช่ฉันด้วย I think I speak for all of us when I say that I would like to hear you describe her new thing. ฉันคิดว่าฉัน
อยากได้ยินที่นายบรรยายเรื่องจริงหรือว่าร่าง Really? Okay then. จริงสิจริงดิโอเคก็ได้ Here we go. Now. เอาเลยนะตอนนี้เลย The princess's skin twists, splitting into red blooms of raw meat as it stretches and tears. Then it erupts. เรื่องสีแดงเปิดเป็นโนมีแบบมันเริ่มประมาณ She becomes a wave of blood and viscera, pieces of her splattering against the walls. All that remains in the center of the room is a skeleton of blades. A heart beats furiously in its cage of a chest. สีเริ่มมาที่ส่วนเอกแล้วก็มีการเบรกเกตแล้วก็เป็นที่กำแพงมาอินเตอร์เซ็นเตอร์ในนั่นก็คือของกระดูกดาบวัดดาบของกระดูกฮาร์ดบีทที่เรื่องของเคสออฟอาชีพแล้วก็ใจที่อยู่ระหว่างการ Are you ready for what comes next? ถึงพร้อมที่จะอัดเพิ่มหรือพร้อมยังที่จะมา Holy shit! แม่เจ้าโว้ย She's gorgeous. Absolutely divine. What the fuck Yes, behold the perfect woman. ใช่เตรียมพบกับผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุด Do you think we can throw her out the window? นายคิดว่าพวกเราโยนเธอออกไปจากหน้าต่าง That looked painful. นั้นมันดูเจ็บปวดมาก How is she still alive? เธอยังมีชีวิตรอดอยู่ในวะ Heart's still beating, that's all she needs. หัวใจยังเต้นอยู่นั่นแหละที่เธอต้องการทั้งหมด This is fake. This is all fake. That's all just made up. นี่มันโกหกนี่มันเรื่องโกหกที่มันแค่จับทำขึ้นมา She doesn't even have a back anymore. How are we supposed to stab her in it? พวกเราไม่มีอะไรก่อกรรมแล้วนะแล้วเราจะแทงเธอยังไง This is all just a sick joke. I hate existing. นี่มันก็แค่just a symptom มันแค่มุกมวยแตกฉันไม่อยากมีตัวตน We're screwed. I quit. I'm done. Forget it. ว้ายพวกเราไม่งชิบหายแล้วล่ะพวกเราชิบหายแล้วฉันกูไปแล้วกูพอแล้วล่ะชักแม่ง All right, What just happened? It's so เกิดอะไร quiet. ขึ้นน่ะมันเงียบมากเลยเขาด้วย Something feels different about you. It almost makes me feel different. Like I should actually take this seriously for once. อย่างไปกับอะไรแล้วมันไม่รู้สึกแล้วมันก็เกิดทำให้ฉันแรงเปลี่ยนด้วยและช่วยสิ่งที่ซีเรียสฉันจะควรที่จะซีเรียสตอนนี้นะ do not act and yet thought that you were the so ก็คือคุณไม่มีเสียเวลาห้านาทีร่างกายคุณได้ขยับตามลมเหมือนแบบลมตามที่จังหวะที่เจ้าหญิงสไตล์มันว่าโจมตีมาในจังหวะที่มัน You're incredible. แข็งแกร่งอาวุธของคุณแคสเกนเกนไปรอดปลดปล่อยร่างกายแกชิ้นเลยเขาเนี่ยและทีนี้ริปเปอร์อยู่เวลไอ้บอยโอเคการแข่งขันอยู่เขาโยกดับบนฟีเธอร์บอลสไตล์โบสไตล์เนเธอร์เตอร์ออฟยูตัวปัดเนเธอร์ออฟยูเทียวัดคำวิในทางของคุณรอดแต่ทาง
กว่าเยอะเลยยังไม่เดินมาก็ได้เห็นคนตายเราไม่เห็นเรื่องการตายเดียวกันเราวิวเมื่อหาคนคนนี้เป็นดีแล้วคุณก็ได้ความจำเริ่มใกล้เหลวแล้วเหลวแล้วมาเนี่ยได้เจอคุณในกองไฟวัดเกตรอบที่กระท่อมใช่ I am a growing chorus of contradiction, a mass of tides ebbing and flowing all at once in more directions than my attention can bear to hold. To look at any one is to shift them all into something new, and to look away is to reshape them yet again. Going south and then a maze of tender ebbing and flowing all at once. Whatever then my essence can be to all the two. At anyone is to shift them all into something new and to all away is to shift them yet again. All of me is changing, and yet the rest of me is still the same. How can you stand me? แม่งคือโลกนี้มันเยอะก่อนเลยผมแปลไม่ได้แล้วแม่งคำศัพท์มันก็ยากขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมคือไม่สามารถ pronunciation ไม่ว่าอะไรว่า pronunciation not simple แม่สักอย่างไม่เขียนให้มันแปลเลยครับแปลเลยครับไม่สามารถขัดแย้งกันได้การขัดแย้งกันไม่มีจริง And yet my waters flow and my streets bustle. There are no words that can describe me into non-existence. There is no logic that can bind my multitudes. What the fuck that what actually mean ไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจ and yet my present floor and my street ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่เข้าใจเลยชิบหายแล้วไม่เข้าใจเลยว่ะ can be reason by to not exist there is no logic มันแบบอะไรสักอย่างเลยครับที่เป็นเกี่ยวกับ logic สักอย่างตัวเจ้าหญิงเลยนะครับแม่งบลาๆสมมติ I am everything that you have known me to be, but I am also none of it. ฉันเป็นทุกอย่างที่เธอรู้มาแล้วเธอรู้เกี่ยวกับฉันแต่ฉันก็ยังไม่ต้องเป็นตัวแทนเราไม่เป็นหนึ่งในตัวเรา How can you stand to me As easily as you can stand to be you. You are like me, even if you have chosen not to look at the corners of you that do not fit, even if you have chosen to ignore the brilliant contours of your soul. มันง่ายมากที่จะยืนอยู่นะครับที่คุณเธอแค่จะสามารถยืนในตัวเธอได้เธอไลฟ์เธออยู่กับฉันแค่นั้นถึงแม้ว่าฉันนะครับรู้สึกรอบทุกข์แต่จะรู้สึกออกไปรับฟิตแล้วมันจะไม่เข้ากับเธอแม้ว่าเธอจะมีถึงแม้เธอเลือกที่จะมาสนใจได้แต่เลยเขาจะเอาโซ่It doesn't matter how many times I go back and lead one of us away hurt. The another doesn't that change you, doesn't that make you worse. คือไม่ว่าจะกลับไปกี่รอบไม่ในตอนไหนก็ตามถึงกลับไปทีไรต้องมีใครสักคนพวกเราต้องเจ็บปวดก็คือ doesn't that change you มันไม่เปลี่ยนเธอหรอ doesn't that make you worse มันไม่ทำให้เธอรู้สึกแย่ขึ้นหรอ It changes me, but it doesn't make me worse, nor does it make me care for you any less. Does it make you worse? Do you resent me? มันเปลี่ยนฉันแต่มันไม่ได้ทำให้ฉันแย่หรอก
It says that your heart is gentle, that even in the darkness you are guided by compassion. มันบอกว่าหัวใจของเธอช่างอ่อนโยน That even in the darkness นั่นก็หมายถึงไม่ว่าจะอยู่ในความมืดที่เธอย่างกายเข้าไป by commission โดยตั้งใจ What do you think of คือคิดยังไงกับชิ้นส่วนนี้ This one is sharp and single-minded. She is cruelty, but she is also joy. She will make for an indomitable heart. สิ่งนี้ช่างแหลมคมแล้วก็โดดเดี่ยวไม่เด่นมันก่อนไม่เด่นระหว่างมันรู้ใช่ไหมอ่ะชีสคือที่บัญชีชาร์ลอตจอห์นแต่เธอก็ยังมีความสุขชีวิตเมคฟอยล์และอินโนเวชั่นหาเธอสมจากหัวใจ Do not mourn her. She is exactly where she needs to be. อันนี้ก็แบบว่าฉันก็ยังวางแผนที่จะฆ่าเธออยู่ดีแล้วพวกเราจบจากสิ่งนี้แล้วไม่เอา Do you know what happened to the world we live behind คือรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่โลกที่เราข้างหลัง My perspectives are shadowed. You have seen what I have seen, just as I have seen what you have seen. The angles of my vantage do not offer me hidden truths, and my attention is turned inward, except when you are here with me. ฉันอาจจะรู้ความมืดแบบสิ่งเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นแล้วแอบสิ่งว่าอยู่แอบสิ่งว่าเคยเห็นสิ่งที่ฉันเคยเห็นว่าอะไรที่นายเคยเห็น The angel of the same of the doctor behind it too พวกมันฉันได้สอนความไม่จำเป็นและความไม่จริงไม่รู้สิ My attention is turned ความไม่ว่ามันจะเป็นว่าที่ว่าเราเลยมันมีใช่ไหม Perhaps this will change when our work is done. บางทีเนี่ยจะเปลี่ยนเอาเรื่องเหตุการณ์ในตอนที่งานของพวกเราจบแล้วตอนที่เรื่องนี้จบแล้วตอนนี้เธอคิดออกหรือยังว่าเธอต้องการเท่าไหร่เธอจะเสร็จ The desires of my multitude thrive in endless competition with themselves, but none of them rise above their dance to influence me. The desire of my center endlessไม่สิ้นสุดเพลงเติมเสร็จมันof the sky of the lies of the years I yearn for what I have always yearned for, our awakening. Other desires shrink in the light of knowing you and knowing me. เธอก็ยังไม่สนใจสินะว่าฉันจะเอาหรือไม่เธอ I care about your gifts, but I have no preferences to burden you with. Even if I did, I would never dare to tarnish our relationship by assuming myself above you. ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราที่ไม่สมบูรณ์แบบสิ่งคือการแบบว่าบังคับฉันไปถึงเธอคือไม่อยากจะบังคับเราครับอยากจะให้เรามาหาของความแม่เราบังคับความไปเจอมากๆ Damn so you don't have any perfection on how do you like to change our world เธอไม่ช่างมันเถอะนะ do you like to change our world เธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าเติบโตขึ้นหรือเปล่า how many more percent do I need to do The tides do not dictate where they are pulled. A river does not dictate its outlets. ไม่เข้าใจก็ the tide do not dictate where they are river does not ไม่รู้
My gift to you is to let you choose your path, and my task is to treasure the gifts you bring me. ฉันคือให้ฉันให้เธอเลือกเส้นทางของเธอและ my task is to give youการรับฟังเธอที่เธอให้ฉันแต่ว่าต้องไปแค่ไหน We will know when we near our destination. เราจะรู้ในตอนที่พวกเราเริ่มใกล้เข้าฝั่ง destination แล้วก็ destination นะครับปลายทางพวกเรามันก็จริงว่ะพวกเราจะรู้ว่าตอนพวกเราถึงปลายทางลองอันนี้กัน If that remains your choice when all is said and done, then you may try. But know that I do not wish you harm, even if you attempt to destroy me. นี่เป็น my your choice เป็นความคิดของเธอเป็น all this way เป็นแล้วได้จบแล้วเป็น you may try but what I do เธอควรทำแต่ฉันไม่ควรหวังให้เธอทำร้ายอีกนิดเดียวแทนจะไม่ติดต่อถึงแม้เธอจะพยายามทำได้ฉันก็ตามโอเคเอาละครับก็จบไปแล้วครับ EP ที่3ครับไม่โอ้โหโคตรนานเลยมันนานมากครับก็ไม่นานหรอกแต่รอบนี้ผมแปลเยอะมากครับผมก็แปลไวมากแต่ไม่รู้เรื่องด้วยก็ถ้าผมแปลผิดอะไรไม่ได้แปลอะไรภาพอะไรผมขอได้จริงๆครับขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงคือคลิปนี้ก็พูดก่อนนะแล้วก็คือหลังจากภาพจบจนแม่งว่าเก็บผมจนแม่งได้เก็บผมจนได้ไปถึงคาร่าอเมริกาแล้วผมอาจจะเล่นไปสักพักหนึ่งเพราะว่าผมอาจจะลงคลิปพวกแบบเกมอื่นบ้างอย่างเช่นโปรเจกต์200อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวผมจะมั่นใจแน่นอนว่าเดี๋ยวผมกลับมาลงเกมสดแน่ผมจะสัญญาเลยเดี๋ยวผมจะถ้าผมทำคลิปจบเสร็จแล้วผมน่าจะไปทำเพลย์ลิสต์อันนี้ให้แล้วกันนะก็โอเคครับก็คลิปน่าจะจบลงแค่